นสนุกกับ Kids DIY วันนี้จะชวนน้องๆมาเปลี่ยนหน้าตาแพนเค้กธรรมดาให้น่ารักน่ารับประทานกันค่ะไปดูวิธีทำแพนเค้กเพนกวินกันเลยเราจะเริ่มที่ผสมแป้งก่อนนะคะนำแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปผสมกับไข่และนมสดเสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะพักแป้งไว้ประมาณ15นาทีพอครบกำหนดเวลาแล้วก็มาเตรียมทอดกันค่ะตั้งกระทะให้ร้อนทาเนยจากนั้นก็ตักแป้งแพนเค้กลงไปทอดค่ะทอดให้เป็นแผ่นกลมๆแบบนี้นะคะวิธีการที่เราจะดูว่าแพนเค้กสุกดีหรือยังนะคะหรือว่าพอจะกลับด้านได้หรือเปล่านะคะให้สังเกตที่ฟองอากาศค่ะจะปุดๆแบบนี้ทีนี้ก็กลับด้านได้เลยค่ะทอดต่อไปจนสุกดีทั้งสองด้านนะคะแล้วก็ตักใส่จานพักไว้เตรียมทอดชิ้นต่อไปได้เลยพอทอดแพนเค้กเสร็จแล้วนะคะก็มาถึงขั้นตอนการตกแต่งแล้วค่ะทานูเทลล่าลงบนแพนเค้กแผ่นใหญ่แล้วก็นำน้ำตาลไอซิ่งนะคะมาโรยให้ทั่วแพนเค้กแผ่นเล็กเลยค่ะแล้วก็นำแพนเค้กที่โรยน้ำตาลไอซิ่งเอาไว้นะคะมาวางบนแพนเค้กแผ่นใหญ่ค่ะนำแพนเค้กที่ตัดเอาไว้คล้ายปีกนะคะมาติดค่ะติดขาแล้วก็ทำจมูกด้วยแพนเค้กรูปสามเหลี่ยมค่ะเติมตาดำให้เพนกวินของเราสักหน่อยตกแต่งเพิ่มเติมด้วยมาร์ชเมลโล่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะแค่นี้แพนเค้กเพนกวินของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ